วัสดีค่ะก็กลับมาเพจเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะวันนี้เราเอาขนมปังเนยสดนะคะจากเตามาเสิร์ฟนะคะซึ่งสูตรนี้นะคะเป็นสูตรเด็ดที่ทำง่ายอร่อยนุ่มฟูนะคะหอมเนยทานคู่กับอะไรก็อร่อยที่สำคัญนวดมือนะคะมาพร้อมเทคนิคการนวดนะคะและการหมักแป้งต่างๆนะคะรวมถึงเคล็ดลับต่างๆเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เราเตรียมนมสดก่อนนะคะนมสดนะคะหลังจากนั้นนะคะใส่ยีสต์เป็น1ช้อนชาและน้ำตาลทรายค่ะคนส่วนผสมส่วนนี้นะคะให้ละลายหมดโดยเฉพาะน้ำตาลทรายพักทิ้งไว้นะคะหลังจากนั้นใช้แป้งขนมปังนะคะส่วนตัวใช้ยี่ห้อนี้เนาะมันจะเนียนนะคะและแป้งขนมปังยี่ห้อนี้นะคะมันไม่ขัดสีนั่นเองเลยเลือกใช้นะคะล็อกมาแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราตวงแป้งขนมปังเลยค่ะใช้แป้งขนมปัง250 กรัมค่ะเราก็ไปดูยีสต์กันเลยค่ะยีสต์นะคะในส่วนผสมของยีสต์ที่เราหมักกับนมไว้เราใส่ไข่ไก่ไปอีก1 ฟองค่ะคนส่วนผสมส่วนนี้ให้เข้ากันหมดนะคะและลงไปเทนะคะในแป้งขนมปังเมื่อกี้นั่นเองค่ะหลังจากนั้นใช้ช้อนนะคะค่อยๆคนนะคะคนไปเรื่อยๆนะคะจนนะคะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะหลังจากนั้นหมักทิ้งไว้นะคะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ5 นาทีค่ะจะทำให้เรานวดง่ายหลังจากนั้นค่ะเรามานวดเราใช้เนยสดลงไปเลยค่ะ50 กรัมหลังจากนั้นค่อยๆนวดนะคะให้เข้ากันค่ะในลักษณะอย่างนี้แล้วมานวดขึ้นฟิล์มกันนะคะบนท็อปนั่นเองค่ะเช็ดท็อปให้สะอาดก่อนนะคะนวดออกนอกตัวนั่นเองค่ะวิธีการนวดแบบนี้นะคะจะทำให้คุณนวดง่ายเหมือนใช้เครื่องนวดนะคะไม่ต้องเปลืองเงินกันเลยค่ะและที่สำคัญไม่ต้องเปลืองแรงนะคะนวดจนนวดนะคะจนเนื้อเนียนนะคะแล้วก็ดึงเป็นฟิล์มนะคะบางๆได้นะคะนวดไปเรื่อยๆเลยนะคะก็นวดนะคะแป้งมันก็จะเริ่มนะคะนุ่มนิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ติดมือนะคะวิธีการนี้จะช่วยคุณนวดแป้งได้อย่างมีความสุขหลังจากนั้นพักแป้งอีกแล้วค่ะประมาณ30 นาทีจะได้ขึ้นฟูอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นชกนะคะเอาลมออกนั่นเองค่ะพักแล้วนะคะหลังจากนั้นเอามาขึ้นรูปนะคะการขึ้นรูปนะคะเราจะใช้นะคะไม้นะคะขึ้นรูปกันนะคะค่อยๆขึ้นค่ะให้ได้เป็นวงกลมนะค่อยๆใช้ไม้นวดขนมปังนะคะแล้วก็ไล่ฟองอากาศนะคะไม้แบบนี้นะคะจะช่วยคุณนวดขนมปังได้ดีนะคะพิกัดไม้อยู่ใต้คลิปนะคะรวมถึงแป้งขนมปังนะคะอยู่ใต้คลิปค่อยนวดนะคะหลังจากนั้นค่ะเอาเนยสดนะคะทาเลยค่ะปาดให้ทั่วนะคะแผ่นของขนมปังทั้งหมดนะคะแป้งทั้งหมดเลยนะคะทาให้ทั่วนะคะชอบเนยขนาดไหนทาลงไปก็เลยค่ะส่วนตัวไม่ชอบเยอะนะคะหลังจากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะนี่นะคะและพับค่ะพับมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะและก็นวดต่อค่ะให้ทำเป็นสี่เหลี่ยมนะคะจนได้สี่เหลี่ยมในลักษณะอย่างนี้ใช้ที่ตัดขนมปังนะคะตัดออกเลยนะคะตัดปุ๊บออกและแล้วม้วนนะคะแล้วม้วนเป็นเกลียวนะคะค่อยๆตีเกลียวนะคะตีไปเรื่อยๆแล้วบิดให้แน่นนะขั้นตอนนี้สำคัญนะคะบิดเกลียวให้แน่นเลยนะคะค่อยๆตีเกลียวค่ะตีนะคะแล้วบิดให้แน่นและก็รวบเข้ามาในลักษณะอย่างนี้นะคะรวบเข้ามาเลยค่ะนี่ค่ะได้ในลักษณะอย่างนี้เอาไปอบไฟบนไฟล่างนะคะรอ200 องศาเป็นเวลา15 นาทีนะคะหรือ10 นาทีนะคะเตาไข่เตามันเนาะหลังจากนั้นรีบเอาเนยสดนะคะทาขึ้นไปอีกค่ะทาทั้งหมดเลยนะคะทานะคะทาแป้งทาเนยสดทั้งที่ขนมปังยังร้อนอยู่นะคะหลังจากนั้นค่ะเอาไปคลุกน้ำตาลทรายอีก1 รอบค่ะแค่นี้เราก็จะได้ขนมปังเนยสดนะคะพร้อมทานกับกาแฟแล้วนะคะแล้วเคล็ดลับที่เราจะบอกคุณนะคะก็คือเลือกใช้เนยสดที่มีคุณภาพดีเราจะได้กลิ่นเนยนั่นเองค่ะและนะคะนวดแป้งนั้นสำคัญนวดจนเนื้อเนียนไม่ติดมือจะทำให้ขนมปังนั้นนุ่มฟูแบบมืออาชีพเลยค่ะ
พักแป้งในที่อุ่นนะคะจะทำให้แป้งขนมปังนั้นขึ้นไวนะคะอบอุณหภูมิขนมปังให้พอเหมาะจะทำให้ขนมปังนั้นสุกเหลืองทองโดยไม่ไหม้นั่นเองค่ะวิธีการนี้เป็นวิธีการง่ายๆนะคะลองไปทำดูค่ะแค่นี้นะคะคุณก็จะได้ขนมปังอร่อยๆไว้ทานกับกาแฟกันแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ